สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองทีมสาวลาว18ที่เก่าสบายดีพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะจ้ะสบายดียามตอนกับไว้เช้าวันใดเนาะตอนแรกเนาะตะเว้นขึ้นประมาณ 7-8 โมงเนาะตอนแรกนะว่าอันเขาเจ้าสิเปิดอยู่บ่อันบักเนาะบักแล้วเขาจะเอิ้นเนาะทาเรือก็จะเฮ็ดใหม่พี่น้องทาเรือนะพี่น้องแบบเขาจะถ้าเราเปิดจักถามเพิ่นก็ว่ามีแต่ว่าไปทางรถเนาะวันนี้50ไปเชียร์บุญทรงเฮืออยู่ฟังไทยครั้งแรกไปกินบุญพี่น้องไปกินได้ไปเลาะและเลาะแดดไปเลาะเมื่อยไปเลาะตากแดดนะพี่น้องอันบุญทรงเฮืออยู่ฟังมุกดาหารเนาะดีมากกับสิเคยไปขังทำอิฐเนาะว่าถ้าเคยไปจะเถื่อสิไปบุญทรงเฮือหมู่ขังทำอิฐเด้อพี่น้องบ่เคยไปจักเถื่อตะกี้นะเห็นแต่เขาจะไปเลยเขาจะหิวห้อยแข็งมานะส่งหินห้อยแข็งเดี๋ยวนี้กับบ่ปานใดเนาะด้านเปิด3ด้านปิด3ปีเนาะปีนี้ก็เขาจะหากระสิมาเปิดเนื่องจากว่าพยาธิโควิดเนาะพี่น้องเฮากระสิไปก็เซาครีมแน่กับซุปอันนี้แน่ซุปปลาดีแน่เขาเจ้าสิอันไปห้องหมอเนาะเขาจะไปรับอันเราสิไปซื้อยานะจ๊ะจนดีมาสิภาพพี่น้องไปเลาะบรรยากาศแคมป์ของนะจ๊ะสวนเรือแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้กันแดดพี่น้องสบายดีจ้าอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้มาหอดอันโตโมอยู่สวรรณเขตนะพี่น้องดานโตโมอยู่สวรรณเขตแล้วเฮาก็ซื้อเฮ็ดบัตรขาวแล้วเนาะคนละบัตรแสนกีบ200 บาท200 บาทแล้วเฮาก็สิขามไปอยู่ได้อยู่2คืนนะพี่น้องตอนนี้คนกำลังขามไปอันนี้เด้วันละออกมาแล้วกะสีอันนี้เนาะพี่น้องคนกันลังไปตั้งนี้ถ้าจะทำไปทางใดแล้วกะสีสลบตายแล้วบ่ได้พี่น้องหลังจากที่เฮาแบบไอ้ซื้ออันเฮ็ดบัตรขาวแล้วก็มาจำออกแล้วก็มาซื้ออันปีรถแล้วเฮาก็สินั่งถารถเนาะรถได้ละมากันเพราะว่าเฮามาเสาร์รถออกแล้วอีกก็สิประมาณ8-9 โมงพุ่นแหละเนาะเด้คนไปกันเด้เนาะพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปกันโอเคพี่น้องรถคันหนาข้าเจ้ามาแต่ไทยนะตอนนี้มุกดาหารสวรรณเขตรถโดยสารระหว่างประเทศนี่ข้าเจ้ากระสิเขาจำเขาล่าวันนี้เซาครีมไทยหัวไผ่อันนี้เนาะเราหายไทยหัวอาคงชดแล้วมันใจต่างคามาได้พี่น้องมี2ทางขึ้นอันนี้ก็ขึ้นรถแล้วเนาะจะปิดประตูแล้วเจ้าคีมนำคลองลาวไทยมุกดาหารพี่น้องมุกดาหารผู้ซื้ออยู่แคมป์คลองเลยแต่ว่ามันขาโขงอันนี้แนมบ่เห็นพี่น้องมันขาโขงตัวนี้เป็นโขงนี่หน้าโขงนำคลองลายพี่น้องหลังจากเส้นบัตรแล้วก็สิขึ้นรถคันนี้เนาะคนร้ายพี่น้องจะเป็นชมพู่เจ๊บัวอะไรนั่งพี่น้องเขากับสิไปลงยุคคิวรถนะแล้วจังสิไปชีซ้ำหลอกไปลงเรือกันเนาะจับดิง่ายเงิบมาให้ข่าวตัว750พี่น้องอันข้าเจ้ากำลังเตรียมสิบอกมุกดาหารยังเป็นฝึกงาน
จะเชื่อความสัมพันธ์ เขาจะกำลังเตรียมสีแบบล่ำบ่อันนี้ไปทางผม กับประชาชนชาวแขวงสวรรณเขตนี้ท่านรองเจ้าแขวงก็ให้เกียรติมาร่วมเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง เจ้าแข้งก็มา ผมนี่เองนะครับ ถ้าจะเอาผมไปทางเอือนอ่ะ ถึงแม้ว่าในระยะ3 ปีที่ผ่านมาจะมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ทำให้การ อันนี้อยู่ตลาดตลาดที่ ก มี ระทบ จีน ต่ นะ อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของชาติไทย ได้เวลาแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาประจำปี 2565 ณ บัดนี้สวัสดีครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารท่านผู้วิชัยสวกมุตประธานในพิธี และในโอกาสเดียวกันนี้นะครับทางแขวงสวรรณเขต ซึ่งก็นำโดยทางท่านหลิงทองแสงตะวันรองเจ้าแขวงสวรรณเขต ได้นำคณะจากทางทั้งพระพรไกรสอนพรหมวิหารและแขวงสวรรณเขต มาร่วมสืบสานประเพณีที่ฝั่งมุกดาหาร ในโอกาสนี้ครับให้ขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านรองเจ้าแขวงสวรรณเขต ท่านหลิงทองแสงตะวันได้พบปะและก็กล่าวแสดงความรู้สึกที่มีโอกาสเดินทางมาในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ เรียนอภิไซเสาโอโอห้องผู้ว่าราชการจังหวัด จัดเดือดดูวันมันแดดบวดบางหันนะเลยมาทางนี้พี่น้องตอนนี้นะเขาจะยังแบบกาวพิธีเปิดงานยังให้สิฟังเนาะเนาะแค่นี้ก็ได้นะ เห็นแต่หัวเดียว มันคือมาเตะแท้ เตนแห้งเนี่ย ได้สิฟ้าตาเบิ่งวัน แข้งเหือ วัน เด้งสวรรณเขตเนาะก็ทีมแดดสิเป็นลมตายเลยทีมแดดดีมา เด้วันนี้ที่แข่งนะสวยเลย ในความเบิกบานระหว่างมุกดาหารและสวรรณเขต ต่อไปขออนุญาตเชิญทางท่านเจ้าหน้าที่ไกรสอนพรหมวิหารที่จังหวัดมุกดาหารและแขวงสวรรณเขตนะครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีทั้งมุกดาหารและทางแขวงสวรรณเขตกำลังถ่ายภาพบนเวทีอยู่นะครับ ที่ไปแข่งที่
บวนสุดถ่ายเลยพี่น้องเสือสีเหลืองสันประเพณีแข่งพันเรือยาวจะปีอีน้องพี่น้องหลังจากขบวนแห่ฟ้อนพันปลายเดือนกุมภาพันธ์พามาเบิ่งเทศกาลออกพรรษาประจำปี 2565 ตีสังนำนองแข่งเรือยาวโบราณสารประเพณีสองฝั่งโขงเสียมโยงอีหยังเสียมโยงวัฒนธรรมไร้กระจุนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบอลเจ้าพลอยยังเกี่ยวแสนค่ำวัดแจงหน้าโปใหญ่อันนั้นจักยังนาทีเดี๋ยวพี่น้องจะกำลังสอบบอกว่าหูกันขอทายนะเพิ่นเลยอันนี้น่ะกะทิเนาะอันนี้กะทิจ้ะพี่น้องแวะกินข้าวอยู่แคมป์พร้อม ซื้อน้ำกินน้ำยากะทิสุดละ50อันนั้นน้ำยาปลาเนาะหมอบักใหญ่กินอีหยังหมอฮูกินข้าวก็ได้ไปกินน้ำยากะทิแดดอะไรเนาะข้าเจ้าแข่งอยู่บ่มื้อนี้นะมีอะไรจ้ะเขาจะกำลังเริ่มนี่จะเริ่มมื้อนี้ค่ะอันเริ่มแข่งเรือนะจ้ะมื้อนี้เป็นอย่างนี้ว่าเป็นเรือโบราณจะนำของบ่รู้คือกันกระตัดสินวันนี้เลยติบ่ค่ะวันที่10ใช่ถ้าเบิ่งตอนหอบคัดเลือกว่ะวันที่10มื้อสุดท้ายเริ่มต้นได้แล้วค่ะนี่ก็เจ้าไอ้น้อง50 บาทได้พี่น้องเดี๋ยวสิเอาอันนี้ใส่กันนี่นะมันตัวงอกไอ้ทั่วงอกนี่พักดองแสบเลยอ่ะเป็นสมอ่ะอะไรก็พักดองสมพักบ้านเราเลยอันนี้พักวัวผ่าที่กับปีกับวัวให้คอมเมนต์บ้านนะตัวนี้อ่ะปีว่ามีบ้างก็ปีเบียดกะเพราไก่ไข่ดาวกินมาดูพี่น้องกินก่อนแซ่บอยู่เป็นแบบไหนเนาะแซ่บไหมเนี่ยคือสียุ่งยังต้องชอบกินเอากินเนี่ยมาเด้อที่5พี่น้องกำลังถึงในสาย4นะครับเรือ12สีพายมีเรือฟ้ามงคลนะครับเรือฟ้ามงคลก็มีเรือทหารนำได้เนี่ยพี่น้องทางประจักษ์ศรีชัยทีนี้จะหมายมั่นปั้นมือนะครับจะเอาแชมป์นะครับลงน้ำที่2ครับคือเรือเทพสายลุ้งนะครับจากพี่น้องทางบ้านสมสะอาดตำบลคงขามอำเภอวัดใหญ่พี่น้องหลังจากที่รอไปรอมาแล้วก็รู้สึกหิวเนาะหลังจากกินข้าวอันปุ่นแล้วสิมากินปลาหมึกย่างไม้ละ10 บาทเนาะพี่น้องอยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะจ๊ะซื้อปลาหมึกแล้วก็สิมาซื้อน้ำใส่ผู้สาวหน่อยเด็ดพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้นะเด็ดคักเด็ดแน่เหมาะแก่การขายน้ำเนาะพี่น้องเป็นไฟเป็นมันนะครับเรือภายในเรือรองเท้านะครับเรือภายในเรือโบราณและก็เรือรุ่นจิ๋วครับพี่น้องการกฎกติกาและก็เวลาอย่างเคร่งครัดนะครับว่าในแล้วปิดไปเด้อพี่น้องตอนนี้อยู่แก้มคลองเนาะแล้วผมก็ค่ะคลองเอาที่2ครับ3แล้วยืนขาเบิ่งก็จะแข่งเรือพี่น้องเรือเจ้าที่3ครับนางคำเว้นครับนางคำเว้นเชิญครับเรือโบราณเดี๋ยวพี่น้องคุณยิ่งก็มีพายนะพายแล้วเขาจะเบายังกินเนี่ยก็จะเป็นมาเจ้าพ่อน้ำตะไคร้ดูดงเจ้าพ่อเปีย
แม่พี่น้องขึ้นมาแดดแท้ตอนนี้อยู่แคมป์โค้งเนาะว่าหันแดดๆถ้ากับวุ้นหายน้อยนึงกำลังกระจับกระจับยังเลยถ้าไม่มาก็หรือว่าท่านจะไปเที่ยวนั้นแดดแห้งๆไปตอนนี้ขามโค้งมาเบิ่งมันจะนึกออกไปจับทั้งลำดูนะครับเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างทั้งมวนทั้งเมื่อยพี่น้องเมื่อยแดดวันนี้เราจะแข่งขันเรือของประเภทก็คือเรือรุ่นจิ๋วซึ่งเป็นประเภททั่วไปและก็เรือความเร็วประเภทเรือโบราณแบ่งออกเป็น2 รุ่นตอนนี้ก็จะกำลังจิแข่งเรือเนาะเมนละจ้าแข่งเรือจ้าแต่ตอนนี้นะบรรยากาศแบบท้องฟ้าแบบเตรียมไซส์แดดมันดิเจ็บใจลงโบงเกินมันแดดเกินนี่นะก็ซื้อยังโมหูซื้อจะกำลังซื้อนี่กำลังเซ็นใส่อยู่ใช่ปะญี่ปุ่นตี้เซ็นใส่ญี่ปุ่นอ่ะแต่แข่งแต่ญี่ปุ่นมาปีโบราณรุ่นกลางยังไล่เบียดได้ทันโทษนะครับต้องปล่อย2ไล่ปีขึ้นมาอย่าลืมนักหัวตัดว่าไงหัวตัดเริ่มปีแล้วเบียดขึ้นมาหัวตัดไม่มองหน้าแล้วไปแล้วว่าไงพี่น้องสาวจากอุบลราชธานีเมืองจอดโบราณแม่น้ำ2 ถึงตอนนี้เดี๋ยวน้ำที่2เริ่มหายใจหนีจากกรุงเทพไปยังไงกรุงเทพไปยังที่3ลงน้ำที่4แล้วคุณธิดาหัวตัดกรุงเทพของจะไม่เหลือให้ที่ชนะพี่น้องโคกี้ซูซีบี้กันอยู่เอาละโว้ยเอาละว่าตอนนี้ว่าไงปิยะฉัตรไปแล้วก้มแล้วปิยะฉัตรไปแล้วมาเลี้ยวหน้าแล้วไปแล้วว่าไงพี่น้องนะครับพี่น้องหัวตัดเริ่มอัดเริ่มดีเริ่มคลี่ขึ้นมาเริ่มอัดดีพี่น้องทางโค้งด้วยนะครับทุกด่านโอ้ยจะใจอยู่ปลอดภัยหรือไม่นั้นคือนางสาวปิยะฉัตรพี่น้องทางเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็หนุ่มชอบไฟตอนนี้ปีชัดยังหนีมันไก่พอของธิดาผัวตัดเหมือนกันว่าไม่ไปเพื่อชัดตาด้านระวังธิดาผัวตัดนางสาวปิยชัดหนุ่มชอบไฟตอนนี้เขาของเชื่อทั้งพี่น้องทั้งชอบไฟทั้งโคกสวนทั้งเขมราชตอนนี้เริ่มหายใจหืดแล้วเริ่มขยับเริ่มหนีกันไม่ออกนะครับทั้ง3 ลำเริ่มหนีออกแรงไปใครจะดีคนนั้นนะครับเอา1 2 3บอกก็แก้ตัวใหม่ตอนนี้เริ่มอัดขึ้นมาพอแล้วครับลงน้ำที่2นั่นคือหนุ่มชอบไฟเริ่มจ้วงเยาวๆ3 เก็บพอแล้วเรือทั้ง3 ลำก็รวดเอาเส้นชัยเอาเรือทั้ง3 ลำนี่คือว่าทั้ง3 ลำเขาลงน้ำผิดทั้ง3 ลำคือว่าเป็นการเสมอกันมาคือต่างคนต่างผิดนะตั้งเจ้าคุณมาหลายเยอะเหรอมันเข้าเจ้าบ่เปิดมิตรภาพเขาจะบ่เปิดนะเลือกบังโอ้ยมันไม่ง่ายเขาจะบ่เปิดบังค่ะเนี่ยมากก็เฮ็ดบ้านมาอีกได้เนี่ยมาเฮ็ดบ้านคันแดนมาปกติถ้าเปิดนะคนสิมาหลายอยู่พี่น้องตอนนี้เฮากำลังฮอดคิวรถเที่ยวนาเลตาดำพี่น้ำขาวพี่น้องอยู่คิวรถมุกดาหารพารถเมื่อเนาะนี่ข้างนั้นพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเทือนไปทีเหียพอยเนาะสะดิมเมาแดดได้นะวินหัวสิเป็นลมแล้วพี่น้องเบิ่งแข่งเรือกับแบ่งรอบเดียวเนาะมันแดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ยอีลาสักเอียงมาแลกไปเบิ่งหม้อลำเหลืองเนาะพี่น้องไปมื้อนี้ก็แบบข้าเจ้าบ่ได้เปิดทางเรือเนาะไปทางรถคือเก่าเห็นบ้านขาวไปคือเก่าก็ไปรอเบิ่งขบวนอันนั้นน่ะข้าเจ้าฟ้อนล่ำอันนี้แห่ขบวนเนาะคนก็หลายๆเนี่ยเป็น20-30ขบวนหมดเนาะเลยกะเบิ่งบรรยากาศแข่งเรือนะพี่น้องแต่ว่ามันแดดเกินมื้อนี้สะดีจนเหมือนหัวนะไปบ่ได้เฮ็ด FC มุกดาหารก็จะว่าแม่นดีม2ล้าน1เป็ดว่าเขาจะบอกเขาจะแนมเบิ่งดีมใส่ผ้าปิดปากเนาะแม่นอยู่ขอถ่ายรูปหน่อยได้บ่ได้อยู่ว่าเนาะดีมก็ว่าอยู่ไปเห็นกระทักนั่นเด้อพี่น้อง
ถ้าก็จะกระทักเนาะก็จะว่าอันนี้ติดตามอยู่เพิ่นว่าขอบคุณไลน์ด้วยจ้าคลิปนี้กับสดีมกับสิจบสนี้พี่น้องสดีมโคตรสลบเป็ดก่อนไปครั้งแรกได้บุญสงเหือนนะฟังไทยเนาะมันแดดพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าได้ทุกคนไปลุ้นจำไว้เสนอเนาะพอดีมาฮอดเทือนพอดีบ่าย2กว่าๆนะจ๊ะสบายดี